นาโดมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าทอร์นาโดนี้มีลักษณะอย่างไรนะคะเห็นไหมคะนี่คือทอร์นาโดทอร์นาโดมีลักษณะยังไงคะเป็นอะไรเป็นลมหมุนนะคะแรงเลยทีเดียวเนาะทอร์นาโดเด็กๆรู้แล้วว่าเกิดขึ้นจากที่เราดูวิดีโอแล้วนะคะเด็กๆลองตอบคุณครูอ้อมซิว่าทอร์นาโดเกิดขึ้นจากอะไรคะเกิดขึ้นจากอะไรคะพี่นิพนธ์หรือว่าจากอากาศจากลมหมุนจากพายุหลายอย่างเลยใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์จำลองพายุทอร์นาโดในขวดน้ำเด็กๆอยากลองทำดูไหมคะถ้าอยากร้องหรือยังคะร้องหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูขวดน้ำเปล่าให้เด็กๆนะคะลองสัมผัสลองจับดูซิว่าในขวดน้ำมีอะไรบ้างมีลักษณะอย่างไรลองสัมผัสดูซิมีอะไรคะน้องนิพนธ์มีน้ำมีอะไรอีกไหมคะมีอะไรอีกไหมคะไม่มีใช่ไหมคะไหนให้เพื่อนลองสัมผัสดูซิส่งไปเลยเป็นเห็นอะไรบ้างคะเห็นน้ำมีอะไรอีกไหมคะไม่มีครับไม่มีค่ะน้องแหวนลองสัมผัสดูสิคะน้องแหวนเจออะไรบ้างเอ่ยเจอน้ำมีอะไรอีกไหมคะไม่มีแล้วทีนี้เด็กๆลองเอาขวดน้ำเปล่ามาใกล้ๆแก้มของตัวเองสิเอาขวดไม้หันฝาขวดเข้าไปข้างในอันนี้ครูอ้อมทำให้ดูลองทำอย่างนี้สิแล้วก็ลองดูแล้วสัมผัสดูสิว่าขวดจะมีลักษณะอย่างไรเป็นยังไงคะมีอะไรคะข้างในมีอะไรออกมาเก่งมากมีลมใช่ไหมคะชมไหนลองดูสิมีอะไรคะลูกมีลมออกมาสังเกตดูสิอะไรอยู่ในขวดคะน้ำสีอะไรเอ่ยน้ำสีแดงแล้วจะทำยังไงนะให้ทีนี้คุณครูอ้อมอยากให้น้ำจากขวดนี้ไหลเข้ามาอยู่ในขวดนี้ทำยังไงล่ะทีนี้คุณครูมีวิธีนะคะวิธีของคุณครูก็คือนำเทปพันสายไฟนะคะมาประกบกันแล้วก็ข้างในก็จะมีวงแหวนที่อยู่ข้างในนะคะวงแหวนที่อยู่ข้างในแล้วก็ติดด้วยเทปพันสายไฟนะคะก็จะแน่นหนาแล้วก็จะทำให้น้ำสลับมาอยู่ขวดนี้กันนะคะว่าจะเกิดพายุทอร์นาโดในขวดน้ำหรือเปล่าแล้วทำไมล่ะน้ำถึงไม่ไหลลงมาข้างล่างเด็กๆรู้ไหมคะทำไมน้ำถึงไม่ไหลลงมาข้างล่างเพราะว่าในขวดนี้มีอะไรอยู่ในข้างในมีอะไรคะมีอากาศในขวดเปล่านี้จะมีอากาศดันน้ำที่อยู่ข้างบนเพื่อที่จะไม่ให้น้ำข้างบนไหลลงมาข้างล่างแล้วทำยังไงล่ะน้ำจากข้างบนถึงจะไหลลงข้างล่างได้ทำยังไงคะทำยังไงเป็นเทนสั่นไหนเป็นเทนลองสั่นดูสิสั่นสั่นไหลไหมคะไหลแล้วทำไมไหลโอ้โหสวยงามไหลลงมานะคะเด็กๆรู้ไหมว่าน้ำในเมื่อน้ำมันไหลลงมาแล้วอะไรจะขึ้นไปอยู่แทนน้ำคะอะไรที่อยู่ข้างล่างอากาศที่อยู่ข้างล่างจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนน้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างนะคะทีนี้มือจับแล้วก็วีหวานนะคะหมุนขวดก็จะเกิดเหมือนอะไรคะลูกเหมือนอะไรคะนี่เหมือนลมพายุทอร์นาโดที่เราดูในวิดีโอเลยใช่ไหมคะ
ดใหญ่ดูสิคะลุกก็ได้ลุกขึ้นก็ได้ค่ะ1 2 3 1 2 3 4 5วางเลยค่ะเป็นทอร์นาโดไหมคะโอ้โหเหมือนพายุทอร์นาโดในบ้านเราเขาจะเรียกทอร์นาโดนี้ว่าลมหัวกุดนะคะวันนี้คุณครูพาเด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์นะคะก็คืออะไรคะลูกพายุอะไรพายุทอร์นาโดในขวดอะไรคะในขวดน้ำเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูพาเด็กๆทดลองใหม่นะคะสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดี